อัดคลิปอยู่ไม่ว่างจะเรียกทำไมนักหนาเนี่ย
หาเลยอัดคลิปอยู่ปะเตี้ยวนี่ก้อนอะไรเนี่ยอ๋อเลยบอกอัดคลิปจะเอาลง YouTube อยู่ปะเตี้ยวจะเรียกไปทำไมไปแล้ว